สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องยาไม่ใช่ยาธรรมดานะแต่เป็นยาที่ต้องระวังเป็นพิเศษเลยค่ะยาพวกนี้เรียกว่า High Alert Drugs หรือยาความเสี่ยงสูงนั่นเองแต่ก่อนอื่นเรามาทำความรู้จักยาความเสี่ยงสูงกันก่อนนะทุกคนอาจจะสงสัยว่าทำไมถึงเรียกว่ายาความเสี่ยงสูงก็เพราะว่ายาเหล่านี้มีโอกาสทำให้เกิดเหตุการณ์ไม่พึงประสงค์ที่มีความรุนแรงสูงมีความเสี่ยงสูงที่จะถูกนำไปใช้ในทางที่ผิดและอาจทำให้เกิดอันตรายร้ายแรงต่อผู้ป่วยหากใช้ไม่ถูกต้องรวมถึงกลุ่มยาที่มีดัชนีการรักษาที่แคบหมายถึงหากมีเหตุที่ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงของระดับยาในเลือดแม้จะใช้อย่างถูกต้องก็อาจนำไปสู่เหตุการณ์ไม่พึงประสงค์ในระดับรุนแรงต่อผู้ป่วยได้ซึ่งกลุ่มยา High Alert Drugs ที่พบบ่อยก็มีหลายกลุ่มเลยค่ะเช่นยาที่ใช้เพิ่มความดันโลหิตหรือกลุ่ม Vasopressor Drugs ยาที่เพิ่มความแรงในการบีบตัวของหัวใจหรือกลุ่ม Inotropic Drugs ยาต้านภาวะหัวใจเต้นผิดจังหวะหรือ Antiarrhythmics ยาลดความดันโลหิตหรือกลุ่ม Blood Pressure Lowering Agents ยาต้านการแข็งตัวของเลือดหรือกลุ่ม Anti-thrombotic Agents ยาที่ออกฤทธิ์ต่อระบบประสาทและกล้ามเนื้อทำให้กล้ามเนื้อไม่สามารถหดตัวได้หรือกลุ่ม Neuromuscular Blotting Agents ยาแก้ปวดที่ออกฤทธิ์ต่อระบบประสาทส่วนกลางกลุ่ม Opioids ยาที่ออกฤทธิ์กดระบบประสาทส่วนกลางเพื่อลดความตื่นตัวหรือกลุ่ม Sedative Drugs รวมทั้งยากลุ่มอินซูลินและกลุ่มยาที่เป็นอิเล็กโทรไลต์บางตัวที่ถือเป็นยาความเสี่ยงสูงด้วยค่ะพอเราเข้าใจแล้วว่ายา High Alert Drugs คืออะไรต่อไปต้องรู้หลักการบริหารยาอย่างปลอดภัยและสมเหตุสมผลด้วยนะคะไปกันค่ะเดี๋ยวจะพาไปหาพี่พยาบาลคนเก่งสวัสดีค่ะพี่ดอกปีบสวัสดีค่ะน้องใจดีวันนี้มีอะไรให้พี่ช่วยคะวันนี้น้องอยากจะรู้เกี่ยวกับยาความเสี่ยงสูงค่ะพี่ดอกปีบพอจะอธิบายให้ฟังหน่อยได้ไหมคะว่าหลักการบริหารยาความเสี่ยงสูงอย่างสมเหตุสมผลเนี่ยในบทบาทพยาบาลเราต้องทำยังไงบ้างคะไม่ยากเลยค่ะเอางี้นะจำไว้ว่ามันมีหลักการสำคัญ6ข้อคือ 1. การคัดกรอง 2. การตรวจสอบคำสั่งยา 3. การจัดและเตรียมยา 4. การให้ยา 5. การตรวจติดตามและเฝ้าระวังและ 6. การสื่อสารอย่าเพิ่งงงนะจ๊ะเดี๋ยวพี่จะเล่ารายละเอียดให้ฟังมาเริ่มกันที่ข้อที่1เมื่อกี้จำได้ไหมจ๊ะว่าคืออะไรการคัดกรองค่ะเก่งมากจ้ะการคัดกรองนี้ก็คือการคัดกรองข้อบ่งใช้ข้อห้ามใช้ของยาชนิดนี้เพื่อที่เราจะสามารถระบุเหตุผลในการให้ยาว่ายาที่กำลังจะให้เนี่ยเหมาะสมกับภาวะสุขภาพอาการหรือโรคของผู้ป่วยหรือเปล่านอกจากนี้ต้องคัดกรองไปถึงประวัติแพ้ยารวมไปถึงค่าใช้จ่ายสิทธิการรักษาเพื่อพิจารณาความคุ้มค่าของค่าใช้จ่ายในการใช้ยาของผู้ป่วยในแต่ละรายด้วยนะจ๊ะต่อไปข้อที่2คือการตรวจสอบคำสั่งยาน้องใจดีคิดว่าเราต้องตรวจสอบอะไรบ้างคะน่าจะเริ่มตั้งแต่ชื่อยาขนาดยาที่จะให้วิธีการให้ทางที่จะให้เวลาและความถี่ในการให้ยาด้วยใช่ไหมคะถูกต้องเลยจ้ะเก่งเหมือนกันนะเนี่ยใช่เลยค่ะแล้วต้องตรวจสอบและทำความเข้าใจรายละเอียดของคำสั่งการรักษาทั้งหมดนี้ให้ชัดเจนหลักการต่อไปคือการจัดและเตรียมยาเราไปหยิบยาจากในตู้ยาความเสี่ยงสูงมาได้เลยไหมคะพี่ดอกปีบในกรณีฉุกเฉินเราสามารถหยิบมาได้นะคะเช่นยาที่ใช้ในกรณีผู้ป่วยเกิดภาวะช็อกหัวใจเต้นผิดจังหวะรุนแรงหรือยาที่สามารถช่วยป้องกันไม่ให้ผู้ป่วยเกิดภาวะอันตรายฉุกเฉินขึ้นอยู่กับนโยบายของโรงพยาบาลค่ะแต่หากไม่ใช่ยาที่ต้องใช้อย่างเร่งด่วนขนาดนั้นเราควรใช้ยาที่ผ่านการตรวจสอบและจัดยามาจากเภสัชกรเพราะการตรวจสอบยาจากเภสัชกรจะช่วยยืนยันว่าผู้ป่วยจะได้รับยาที่ถูกต้องเหมาะสมและปลอดภัยก่อนถึงมือพยาบาลผู้ให้ยาไงอะจ๊ะปลอดภัยกว่าจริงๆด้วยค่ะพอได้รับยามาแล้วเราต้องทำการดับเบิลเช็คยาด้วยใช่ไหมคะพี่ดอกปีบถูกต้องจ้ะการดับเบิลเช็คยาต้องเช็คกับพยาบาลอย่างน้อย2คนโดยเริ่มตั้งแต่การดับเบิลเช็คคำสั่งการรักษาชื่อ HN ผู้ป่วยและตรวจสอบชื่อยาความเข้มข้นปริมาณทางที่ให้
อัตราเร็ว ระยะเวลา หรือความถี่ในการให้ยาดูหมดเลยนะคะ และที่สำคัญต้องดูวันหมดอายุของยาด้วยค่ะละเอียดมากๆเลยค่ะมันก็ต้องละเอียดเลยละจ้ะต้องระลึกไว้เสมอว่าเรากำลังจะนำยาเหล่านี้ไปให้ผู้ป่วยเพราะฉะนั้นต้องปลอดภัยที่สุดและไม่ใช่แค่นี้นะต้องดับเบิลเช็คไปถึงการคำนวณยาวิธีการผสมสารละลายที่ให้และความเข้ากันได้ของยาและสารน้ำด้วยค่ะและเวลาดับเบิลเช็คต้องดูดยามาให้เห็นถึงปริมาตรที่จะเอามาผสมเลยนะจ๊ะถ้ายื่นมาแค่ขวดยาถือว่าไม่ผ่านจ้ะยังเสี่ยงต่อการผสมยาผิดขนาดนึกออกเลยค่ะบางทีเราพูดออกไปว่าดูดยา3 ซีซีแต่พอไปเตรียมจริงมีโอกาสที่จะดูดมากกว่าหรือน้อยกว่าได้ใช่ไหมคะใช่จ้ะแล้วเวลาเตรียมยาก็ต้องเตรียมให้ถูกเทคนิคด้วยนะคะเน้นเรื่องปราศจากเชื้อและเตรียมตามคำแนะนำการเตรียมยาตามมาตรฐานด้วยค่ะเตรียมยาเสร็จแล้วต้องติดฉลากว่าเป็นยา High Alert Drugs ด้วยใช่ไหมคะพี่ดอกปีบใช่เลยค่ะแล้วก็ต้องเก็บแยกยาความเสี่ยงสูงออกจากยาอื่นๆให้ชัดเจนด้วยนะจ๊ะป้องกันการหยิบยาผิดพลาดต่อไปการให้ยาไหนลองบอกพี่หน่อยสิคะว่าหลักการให้ยาผู้ป่วยอย่างปลอดภัยต้องทำยังไงบ้างอันนี้จำแม่นเลยค่ะอาจารย์ย้ำตั้งแต่เป็นนักศึกษาปี 1ตามหลัก 10R ใช่ไหมคะเก่งมีอะไรบ้างจ๊ะ 1. Right drug ยาถูกชนิด 2. Right patient ผู้ป่วยถูกต้อง 3. Right dose ขนาดยาถูกต้อง 4. Right route วิธีให้ถูกต้อง 5. Right time เวลาที่ถูกต้อง 6. Right documentation บันทึกถูกต้อง 7. Right to refuse สิทธิในการปฏิเสธ 8. Right history and assessment ตรวจสอบประวัติและประเมิน 9. Right drug interaction and evaluation ตรวจสอบปฏิกิริยาระหว่างยาและสุดท้าย Right to education and information ให้ผู้ป่วยหรือผู้ดูแลได้รับข้อมูลเกี่ยวกับยาอย่างชัดเจนค่ะเก่งมากค่ะนอกจากหลัก 10R แล้วที่พิเศษสำหรับยาความเสี่ยงสูงส่วนใหญ่เกือบทุกชนิดห้ามนับหยดโดยมือนะจ๊ะต้องให้ผ่านเครื่องควบคุมปริมาณการไหลเช่นเครื่อง infusion pump หรือ saline pump เพื่อป้องกันการได้รับยาที่มากหรือน้อยเกินไปและเครื่องพวกนี้สามารถตั้งเสียงเตือนได้เมื่อมีความผิดปกติเราจะได้แก้ไขได้ทันท่วงทีค่ะต้องแขวนป้าย High Alert Drugs เพื่อสื่อสารกับทีมด้วยใช่ไหมคะว่าผู้ป่วยได้รับยาความเสี่ยงสูงอยู่ใช่ค่ะมาต่อกันที่ข้อที่5นะจ๊ะข้อที่5คือการตรวจติดตามและเฝ้าระวังใช่ไหมคะแต่ว่าต้องตรวจติดตามและเฝ้าระวังอะไรบ้างคะก็ต้องติดตามว่าให้ยาไปแล้วผู้ป่วยตอบสนองต่อยาที่ให้ไหมต้องประเมินสัญญาณชีพติดตามและเฝ้าระวังอาการข้างเคียงและผลแลบที่เกี่ยวข้องกับยาแต่ละชนิดเหล่านั้นด้วยนะคะเข้าใจแล้วค่ะข้อสุดท้ายคือการสื่อสารผู้ป่วย1คนไม่ได้มีแต่เรานะคะที่เป็นผู้ดูแลการสื่อสารส่งต่อข้อมูลการได้รับยาความเสี่ยงสูงถือว่าสำคัญมากๆเลยนะคะเริ่มตั้งแต่การบันทึกการให้ยาน้องใจบีลองคิดดูสิคะว่าเราต้องบันทึกอะไรบ้างก็ต้องมีชื่อยาที่ให้ก่อนแน่นอนขนาดยาเวลายาผู้ให้ยาไหมคะใช่ค่ะไม่เพียงเท่านั้นนะคะต้องบันทึกไปถึงผลการให้ยาและทุกอย่างที่เราติดตามและเฝ้าระวังที่เราพูดกันมาเมื่อกี้ด้วยค่ะแล้วถ้าหากให้ยาไปแล้วผู้ป่วยไม่ตอบสนองหรือว่าเกิดอาการไม่พึงประสงค์ขึ้นล่ะคะพี่ดอกปีบเราก็ต้องรีบสื่อสารให้ทีมรู้รายงานแพทย์ทันทีค่ะเวลารายงานก็ใช้หลัก IS bar ได้เลยนะคะ I คือ Identify คือระบุตัวตนผู้ป่วยผู้รายงานและผู้รับรายงาน S คือ Situation คือแจ้งสถานการณ์ผู้ป่วยว่าเราพบเหตุการณ์ผิดปกติอะไร B คือ Background คือประวัติการได้รับยายาอะไรให้ทำไมให้มาเมื่อไหร่อย่างไร A คือ Assessment คือรายละเอียดผลประเมินล่าสุดและอาการไม่พึงประสงค์ R คือ Recommendation คือให้ความเห็นการปรับยาหรือการดำเนินการต่อค่ะโอ้โหมัน professional มากๆเลยค่ะพี่ดอกปีบเรื่องการพยาบาลเราต้อง professional นะจ๊ะผิดพลาดแม้แต่นิดเดียวนั่นคือชีวิตผู้ป่วยทั้งคนเลยนะคะจริงด้วยค่ะแล้วอย่างนี้ใจดีกับเพื่อนๆจะทำได้หรือเปล่าคะทำได้อยู่แล้วขอแค่น้องๆตั้งใจเรียนรู้
เมื่อก่อนพี่ก็ต้องฝึกฝนมามากเหมือนกันนะคะแต่พี่เชื่อว่าเราทำได้พี่ๆทุกคนดึงทำให้มันกลายเป็นมาตรฐานแบบอัตโนมัติไปแล้วและพี่ก็เชื่อด้วยว่าน้องใจดีและน้องๆนักศึกษาทุกๆคนก็จะทำได้เช่นกันค่ะขอบคุณนะคะพี่ดอกปีบวันนี้ได้ความรู้เยอะแยะเลยค่ะยินดีจ้า